เกี่ยวตรงนั้นแหละนิดหน่อยก็ได้นี่เดี๋ยวกลางนะทุกคนเอาอย่าไหลแม่อย่าไหลแม่ไปเกี่ยวแล้วนะเมย์เกี่ยวช้าๆไปหน้ารถเนี่ยมันจะได้ไม่มีฝนตกใส่ของแม่ลูกนะคะฝนตกลูกบัวลอยยังไม่หยุดนะคะลูกมะเขือตอนฝนตกมาเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกหนักแล้วก็ไม่ได้ออกอย่าไหลแม่อย่าไหลแม่เราลืมไปว่าเราก็มีเสื้อกันฝนไปติดข้าง
ไปจุดอื่นต่อแต่สูงมากสูงมากกำลังขึ้นยอดใหม่ขึ้นยอดใหม่อ่อนๆเลยหมาก็คงจะสงสัยเนาะมาทำอะไรกันแต่เช้าหมาก็สงสัยเนาะสงสัยอะไรจ้ามาเกี่ยวหญ้าจ้าสูงจัง มาเกี่ยวหญ้านะจ้า โอ้โหสูงมากอ่อนอ่อนขึ้นใหม่ๆกำลังขึ้นใหม่เนาะ
ฮะ สวยเลย อ่อนๆเนาะ กำลังใส่ยอดใหม่สวยเลยเอาตักยกไปซื้อกัน ไม่เป็นไรบันเบา ได้แล้ว นั่นน่ะได้ตรงนั้นน่ะนี่เดี๋ยวเรามาเอาอีก
อ้าวใช่ไหม ไม่เอาไปใส่รถก่อน อ๋อ ไปใส่ตรงนั้น เราก็อยู่มุมนี้นะทุกคน ไม่เต็มไม่กลับนะคะทุกคน ไม่เต็มไม่กลับนะกางเกงเขาหลุดเนาะเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วดาด้าอยู่ทางนู้นนะFCนู่นนะดาด้าอยู่ทางพูนนู่นไกลๆเราไปเอายากับดาด้ากัน
ใช่ครับโอ้เต็มเลย ถูกใจ เป็นนะ ถูกใจบนเรือบุญรอดแล้วตอนนี้เต็มแล้ว FC กลับได้ กลับได้จ้ามาดาด้ามาดาด้ามาสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมาให้เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้บุญเรือบุญรอดกันสำหรับคลิปนี้ฝากชมคลิปอย่างน้อย 5 นาทีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ชม สวัสดีค่ะ ดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ